สวัสดีครับคุณผู้ดูตอนนี้คุณกำลังรับชมเรื่องราวอยู่ในช่อง10อันดับนะครับงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่อยู่คู่กับโลกเรามาช้านานตั้งแต่จำความได้เลยแล้วงูก็ยังมีหลายประเภทมากๆนะครับทั้งต่างภูมิภาคต่างประเทศก็จะต่างสายพันธุ์แยกย่อยกันออกไปอีกทั้งยังมีแบบทั้งมีพิษและไม่มีพิษอีกต่างหากครับวันนี้ทางช่อง10อันดับเรามีเรื่องราว10อันดับงูพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกมาให้รับชมกันจะมีงูอะไรบ้างเราไปดูกันเลยอันดับที่10งูเดดแอดเดอร์งูเดดแอดเดอร์ครับพบได้ในออสเตรเลียแล้วนิวกินีมีลักษณะคล้ายงูสายพันธุ์ไวเปอร์แต่ว่าร่างกายของมันจะสั้นป้อมและมีหัวรูปสามเหลี่ยมครับมีเกล็ดขนาดเล็กแล้วมันก็ยังเป็นงูที่ล่างูด้วยกันเองด้วยนะครับในการกัดแต่ละครั้งของงูเดดแอดเดอร์นั้นจะปล่อยพิษออกมาโดยประมาณก็คือ 40-100 มิลลิกรัมครับงูเดดแอดเดอร์เป็นงูที่น่ากลัวอย่างมากนะครับเพราะว่าพิษของมันเนี่ยส่งผลต่อระบบประสาทของเหยื่อทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้และอาจเสียชีวิตภายใน6ชั่วโมงหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับเนื่องจากระบบการหายใจจะล้มเหลวโดยเหยื่อจะแสดงอาการหลังจากถูกพิษงูแล้วภายใน 24-28 ชั่วโมงครับทั้งนี้งูเดดแอดเดอร์ยังเป็นงูที่มีความสามารถในการฉกเร็วที่สุดในโลกด้วยครับโดยสามารถฉกครั้งที่ 2 ได้ภายในเสี้ยววินาทีหรือประมาณก็คือ 0.13 วินาทีเรียกได้ว่าฉกกันแบบรัวๆฉกแบบดับเบิลคิวกันเลยทีเดียวอันดับที่ 9 งูไวเปอร์งูไวเปอร์หรืองูในสายพันธุ์ไวเปอร์จริงๆแล้วมีหลายพันธุ์ย่อยออกไปนะครับแต่ทางนี้เราขอจัดหมวดหมู่ให้เข้าใจง่ายๆว่าเป็นงูในสายพันธุ์ไวเปอร์แล้วกันครับงูในสายพันธุ์ไวเปอร์เป็นงูพิษที่พบได้ทุกพื้นที่ทั่วโลกนะครับเว้นแต่ที่แอนตาร์กติกาออสเตรเลียไอร์แลนด์มาดากัสการ์แล้วก็ฮาวายครับบรรดางูไวเปอร์นั้นสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและออกหากินในเวลากลางคืนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาหลังฝนตกพวกมันจะเลื้อยได้เร็วเป็นพิเศษแต่สิ่งพิเศษที่สุดของงูไวเปอร์นั่นก็คือพิษของมันครับโดยพิษของมันจะสามารถก่อให้เกิดอาการต่างๆโดยเริ่มจากการปวดในบริเวณที่ถูกกัดตามมาด้วยอาการบวมในทันทีโดยจะมักว่าเหยื่อจะมีเลือดออกจากร่างกายโดยเฉพาะจากเหงือกและหลังจากนั้นครับความดันโลหิตก็จะค่อยๆลดลงและหัวใจก็จะหยุดเต้นซึ่งจะนำให้เหยื่อไปสู่ความตายในที่สุดครับคุณผู้ดูอันดับที่ 8 งูเห่าฟิลิปปินส์งูเห่าฟิลิปปินส์เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดาสายพันธุ์งูเห่าด้วยกันครับสามารถพบเห็นได้ในทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์พิษของมันจะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจและระบบทางเดินหายใจครับเหยื่อที่ถูกงูเห่าฟิลิปปินส์กัดอาจจะประสบภาวะระบบการหายใจเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้ภายใน30นาทีนั่นเองโดยหากดูเผินๆแล้วจริงงูเห่าฟิลิปปินส์เนี่ยก็คล้ายกับสายพันธุ์บ้านเราครับแต่แค่สีอาจจะอ่อนกว่าเล็กน้อยอันดับที่ 7 งูเสืองูเสือเป็นงูที่มักพบได้ทางตอนใต้ของประเทศออสเตรเลียครับรวมถึงหมู่เกาะชายฝั่งทะเลแม้ว่าสีสันของงูเสือค่อนข้างจะสวยงามครับแต่พิษของมันนั้นคงทำให้เราอยากจะรีบถอยห่างไปไกลเลยเพราะว่าพิษของงูเสือนั้นสามารถทำให้ผู้ถูกกัดเสียชีวิตได้ภายใน30นาทีครับแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน 6-25 ชั่วโมงก็ตามความรุนแรงของพิษงูนั้นก่อนที่จะทำให้มีการพัฒนาเซรุ่มเหยื่อที่ถูกงูเสือกัดจะมีอัตราเสียชีวิตอยู่ที่ 60-70% เลยครับคุณผู้ดูอันดับที่ 6 งูแบล็กแมมบ้างูแบล็กแมมบ้าเป็นชื่อของอสรพิษซึ่งเป็นที่หวาดกลัวมากที่สุดในแอฟริกาครับเพราะว่างูแบล็กแมมบ้ามีลำตัวยาวเฉลี่ย 2.5 ถึง 3.2 เมตรและมันยังเป็นงูที่เลื้อยได้เร็วที่สุดในโลกด้วยความเร็วเฉลี่ย 4.3 ถึง 5.4 เมตรต่อวินาทีด้วยครับความน่าหวาดกลัวของมันนอกจากพิษที่ร้ายแรงติดอันดับโลกแล้วยังเป็นเพราะงูแบล็กแมมบ้ายังมีการโจมตีที่รวดเร็วมากถึง12ครั้งและพิษของมันจากการกัดเพียงคัดเดียวสามารถดับลมหายใจของเหยื่อได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าพิษของมันส่งผลต่อระบบประสาทและเป็นสารพิษที่ออกฤทธิ์เร็วมากๆโดยการกัดแต่ละครั้งของมันจะปล่อยพิษออกมาถึง100ถึง120มิลลิกรัมโดยเฉลี่ยหรืออาจจะมากสุดถึง400มิลลิกรัมเลยครับอันดับที่ 5 งูไทปันงูไทปันหรือว่าสารพิษแห่งออสเตรเลียครับการกัด1ครั้งของงูไทปันพิษของมันรุนแรงพอที่จะสังหารหนูตะเภาได้มากถึง 12,000 ตัวกันเลยทีเดียวครับโดยพิษของมันจะทำหน้าที่เข้าไปบล็อกหลอดเลือดแดงหรือว่าเส้นเลือดของเหยื่อนั่นเองทั้งนี้ในอดีตเคยมีรายงานว่าก่อนที่จะผลิตเซรุ่มแก้พิษงูชนิดนี้ได้ครับไม่มีเหยื่อรายใดเลยที่ถูกงูไทปันกัดแล้วมีชีวิตรอดได้โดยผู้ถูกกัดสามารถเสียชีวิตได้ทันทีภายใน1ชั่วโมงเท่านั้นเองครับคุณผู้ดูอันดับที่ 4 งูทับสมิงคลางูทับสมิงคลาหรืองูมาลายันครับเป็นงูสายพันธุ์สังหารที่พบทั่วไปได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผู้ที่ถูกงูทับสมิงคลากัดมีโอกาสเสียชีวิตได้มากถึง 50% เลยครับแม้จะได้รับเซรุ่มแก้พิษแล้วก็ตามงูทับสมิงคลาเป็นงูล่างูกินงูชนิดอื่นเป็นอาหารนะครับโดยมันมักจะหากินในเวลากลางคืนและจะดุร้ายมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืดครับแต่อย่างไรก็ตามครับงูทับสมิงคลามันค่อนข้างขี้อายและจะพยายามหลบซ่อนตัวเองมากกว่าออกมาจู่โจมเหยื่อ
พิษของงูทับสมิงคลาเป็นพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทครับและมีความร้ายแรงกว่าพิษของงูเห่าถึง16 เท่ากันเลยทีเดียวครับอันดับที่ 3 งูสีน้ำตาลตะวันออกงูสีน้ำตาลตะวันออกคือหนึ่งในงูพิษร้ายแรงติดอันดับโลกครับสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างว่องไวปราดเปรียวและมีนิสัยดุร้ายมันมักจะชอบไล่ล่าเหยื่อและมีการโจมตีใส่ครั้งแล้วครั้งเล่าครับแม้แต่งูสีน้ำตาลตะวันออกที่มีอายุน้อยก็สามารถฆ่าคนได้ครับเพราะว่าพิษของมันนั้นมีผลต่อระบบประสาทนั่นเองอีกทั้งยังมีผลต่อการแข็งตัวของโลหิตด้วยนะครับสามารถพบงูสีน้ำตาลตะวันออกได้มากในย่านที่อยู่อาศัยของประเทศออสเตรเลียครับอันดับที่ 2 งูไทปันพ้นทะเลงูไทปันพ้นทะเลมีถิ่นกำเนิดจากประเทศออสเตรเลียครับมีลำตัวสีแทนดำโดยงูไทปันพ้นทะเลนี้ได้ถูกจัดเป็นเพชฌฆาตที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลกในบรรดางูที่อยู่บนบกด้วยนะครับโดยพิษที่ปล่อยออกมาจากการกัดเพียง1 ครั้งมีปริมาณอยู่ที่110 มิลลิกรัมซึ่งมากพอที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ถึง100 คนหรือว่าประชากรหนูได้มากถึง 250,000 ตัวเลยทีเดียวตัวนี้จะเป็นญาติกับอันดับที่ 5นะครับเพราะเป็นเวอร์ชันที่อัปเกรดแล้วก็พิษแรงกว่านั่นเองฮะอันดับที่ 1 งูทะเลจริงๆแล้วงูทะเลนี่คือเรียกภาพรวมของงูที่อยู่ในทะเลนะครับแต่สามารถแยกย่อยได้อีกหลายสายพันธุ์และถ้าจะเทียบปริมาณพิษที่ใช้สังหารเหยื่อได้งูทะเลถือเป็นงูพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดนั่นเองครับโดยพิษของงูทะเลเพียงไม่กี่มิลลิกรัมก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึง100 คนแล้วครับแต่อย่างไรก็ตามฮะงูทะเลมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างช้าโดยชาวประมงมักจะตกเป็นเหยื่อของงูทะเลกัดมากที่สุดครับเนื่องจากมักพบงูสายพันธุ์นี้ติดขึ้นมากับอวนหาปลาในมหาสมุทรครับและตัวงูทะเลเองสามารถพบได้ทั่วหน้าน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และทางตอนเหนือของออสเตรเลียนั่นเองฮะและสำหรับพิษของงูทะเลนั้นมีความรุนแรงต่างกันก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของงูทะเลอีกด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ดูทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราว10 อันดับของงูพิษที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามเรื่องราว10 อันดับจากทั่วทุกมุมโลกเอาไว้ประดับความรู้โดยคุณผู้ดูสามารถสนับสนุนช่อง10 อันดับง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ว่างูพิษนั่นเองครับแล้วสำหรับวันนี้ครับขอบคุณที่ดูจนจบไว้เจอกันใหม่กับ10 อันดับเรื่องต่อไปสวัสดีครับผม